บนโซเชียลแชร์ภาพที่บอกถึง9อวัยวะในร่างกายของเรากลัวอะไรบ้าง เช่น ดวงตากลัวมือถือ หัวใจกลัวเข็ม ไตกลัวยา ไปจนถึงสมองกลัวไม่กินข้าวเช้าชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ไปสอบถามกับแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับที่เขาแชร์เหล่านี้จริงไหมครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จริงเกือบทั้งหมดมีบางข้อต้องอธิบายเพิ่มเติม1เขาแชร์ว่าสมองกลัวไม่กินข้าวเช้าอันนี้จริงเพราะว่าสารอาหารและพลังงานที่ได้จากอาหารเช้าเนี่ยจะส่งเสริมให้สมองเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นกระตุ้นความจำได้ดีขึ้นและส่งผลในการเรียนอันนี้มีข้อมูลงานวิจัยค่อนข้างจะยืนยันจะได้ผลมากเนี่ยในวัยเด็ก2ดวงตากลัวมือถือและคอมพิวเตอร์ทางการแพทย์เนี่ยเขาเรียกกลุ่มอาการที่เกิดจากการใช้มือถือหรือว่าใช้คอมเนี่ยเรียกว่าคอมพิวเตอร์วิชั่นซินโดรมก็คือเมื่อเราจ้องจอมือถือจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยจะทำให้ตาแห้งอาการระคายเคืองตาแดงตามัวแสบตาโดยเฉพาะยิ่งในเด็กจะกระตุ้นให้เกิดสายตาสั้นได้ง่ายขึ้นด้วย3หัวใจกลัวเค็มอันนี้โดยเฉพาะยิ่งในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจในโรคความดันโลหิตสูงการทานเค็มเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการข้างของโซเดียมซึ่งในคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายและหัวใจล้มเหลวส่วนโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยก็ทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่ในคนปกติเนี่ยจะกระตุ้นให้คนนั้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเกิดความดันโลหิตสูงได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้โรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงต้องควบคุมอาหารเค็มส่วนในคนปกติอย่าทานเค็มมากเกินไป4ปอดกลัวควันถ้าอากาศที่หายใจเข้าไปเนี่ยมีสารเคมีฝุ่นละอองควันบุหรี่มีเชื้อโรคพวกนี้เนี่ยจะเกิดผลเสียต่อถุงลมของปอดทำให้เกิดโรคปอดต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะหายใจในอากาศที่บริสุทธิ์ในบางครั้งเนี่ยสิ่งแวดล้อมมีภาวะฝุ่นหรือไปอยู่ในบริเวณแออัดหรือมีคนไอจามควรใช้หน้ากากป้องกันและที่สำคัญที่สุดเราไม่ต้องหาควันบุหรี่เข้าสู่ปอด5ตับกลัวของมันเมื่อเราทานอาหารมันก็จะกระตุ้นให้มีไขมันในเลือดสูงก็จะเกิดผลเสียต่อตับส่วนใหญ่ต้องมีภาวะร่วมด้วยเช่นมีภาวะโรคอ้วนมีดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เกิดไขมันเนี่ยไปแทรกในเซลล์ตับเขาเรียกว่าโรคไขมันพอกตับข้อแนะนำทางการแพทย์ง่ายเลยครับควบคุมอาหารมันไม่อ้วนไม่ดื่มแอลกอฮอล์6ไตกลัวยาไม่ใช่แต่ยาอย่างเดียวอาหารเสริมสมุนไพรวิตามินบางประเภทเนื่องจากไตเนี่ยทำหน้าที่ขับสารเหล่านี้แหละผ่านไตเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ยาอย่าใช้พร่ำเพรื่อ7กระเพาะกลัวเย็นถ้าเย็นนิดหน่อยเย็นธรรมดาที่เป็นเครื่องดื่มทั่วไปก็จะไม่มีปัญหาต่อกระเพาะยกเว้นในกรณีที่มีอุณหภูมิที่รุนแรงก็คือไม่แนะนำให้ดื่มหรือทานอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีอุณหภูมิที่รุนแรงเย็นจัดมากๆร้อนจัดมากๆ8ตับอ่อนกลัวดื่มจัดการที่ดื่มแอลกอฮอล์โดยเฉพาะยิ่งดื่มในปริมาณมากๆนอกจากมีผลต่อตับแล้วยังมีผลต่อตับอ่อนในคนไข้ที่ดื่มแอลกอฮอล์จัดตัวแอลกอฮอล์จะไปทำลายเซลล์ตับอ่อนเกิดการอักเสบแบบเฉียบพลันรุนแรงในคนไข้ที่เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดโรคเบาหวานได้เพราะฉะนั้นข้อแนะนำการดูแลตับอ่อนง่ายนิดเดียวครับงดดื่มแอลกอฮอล์สุดท้าย9ลำไส้เขาบอกว่ากลัวกินมั่วและกินมากถ้าอธิบายคำว่ากินมั่วหมายถึงว่ากินอาหารที่มีการปนเปื้อนเชื้อโรคอันนั้นแหละฮะจะให้เกิดปัญหาต่อลำไส้จะเกิดอาการท้องเสียปวดท้องส่วนคำว่ากินมากก็จะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อทั้งกินมั่วและกินมากก็จะมีผลต่อลำไส้รวมทั้งก็มีผลต่อระบบทางอาหารก็เริ่มแต่กระเพาะเลยเช่นเราไปกินอาหารรสจัดก็ทำให้เกิดกระเพาะอักเสบได้ง่ายการกินมากเนี่ยหรือการกินมากก่อนนอนกินตอนดึกทำให้เสี่ยงกรดไหลย้อนได้ง่ายขึ้นดังนั้นสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับภาพที่นำมาเสนอเนี่ยมีประโยชน์ต่อประชาชนทำให้เรารับรู้ดูแลตนเองได้ถูกต้องมากขึ้นดังนั้นแชร์ได้ครับหมั่นถนอมดูแลสุขภาพเพื่อร่างกายของเราจะได้แข็งแรงไปอีกนานนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์